นี้เราจะมากินตำทะเลกันนะคะรวมมิตรค่ะมีหมึกสายนะคะปูม้าค่ะแล้วก็กุ้งนะคะตัวใหญ่มากเนื้อแน่นๆเลยนะคะแล้วก็หอยแครงค่ะผักก็จะมีเป็นมะระขี้นกนะคะสลัดแล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็นี่ค่ะต้นหอมแครอทแตงกวาค่ะนี่นะคะสีน่ากินมากค่ะเป็นปูม้าก่อนเลยเนื้อสดมากค่ะนี่นะคะปูม้าค่ะเนื้อหวานมากเอากินอันนี้ก่อนเลยยังไม่เคยกินนะคะหนอกที่นกไม่รู้ว่าอร่อยเปล่าขมได้ใจจริงๆเลยได้อร่อยลูกสุกไปหน่อยนะคะไม่ค่อยมีเลือดนี่จะเป็นหมึกสายนะคะเนื้อแดงมากอร่อยข้าวเหนียวนะคะอร่อยมากหอมค่ะอร่อยอร่อยมากอันนี้ทั้งหมดนี่ทำเป็นหมดเลยนะคะทุกใจของแซ่บๆแบบนี้ต้องกินกับโค้กเท่านั้นถึงจะอร่อยเข้ากันดูนี่ค่ะปูม้าค่ะเนื้อสดมากเนื้อเน้นจริงเนื้อหวานนะคะหวานมากต้องกินให้หมดนะคะถึงจะคุ้มอร่อยเนื้อสดมาค่ะมาที่นก
เป็นผักกาดย่างนะคะแดงหวานค่ะแดงน้ำขานค่ะกุ้งนะคะตัวใหญ่มากเนื้อสดอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะเพราะว่าที่บ้านอยู่กันเยอะอยู่กันหลายคนมะเขือเทศนะคะเขาบอกกินมะเขือเทศผิวจะสวยเดี๋ยวลองกินดูอร่อยเปรี้ยวหวานๆกินแล้วมีประโยชน์จริงๆไม่ค่อยชอบกินนะคะแต่หลังๆก็ฝึกกินมันก็กินได้นะคะอร่อยมีประโยชน์ทั้งแล้วคุณจะได้กินข้าวเช้านะคะชีสก็อร่อยผักเยอะจังไม่รู้กินอันไหนดีโคตรผักเลยนี่ผักชีไทยนะคะอร่อยมากเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะวันนี้ทุกไม้เหรออร่อยมากไม่รู้กินอันไหนดีหอมแครงกรอบมากชอบ
ยังไม่หมดจะกินตรงนี้ให้หมดถ้าคนกินไม่เป็นมันจะอีไปเลยอ่ะเยอะมากใช่หรออันนี้จะมีประโยชน์เหมือนกันผิวสวยหวานอร่อยวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะคะจะฝากกดติดตามด้วยนะคะกดซับสไครต์ด้วยค่ะวันว่าคลิปต่อไปวันนี้จะกินอะไรให้ดู